มาพอกันอีกแล้วครับ กับมือนี้ตำบักตำทะเลใส่ข้าวปุ้นบะเพ็ดในการมือนี้ใครลูกโอ้ยากเลยดูดกูนิ่วเลยโอ้บทสุภาพใช้มือไม่สุภาพตอนทำก็มีตอนทำก็มีเดี๋ยวเบิ่งตัวกุ้งก่อนกุ้งตัวน้อยนี่กุ้งตัวเล็กบ่ได้เฮ็ดเอา ซื้อเพิ่นมันการปากน้ำกุ้ง หอยยังอีกข้าวโพดแซ่บ
อยู่บ้านผู้เดียว ลูกเมียเมื่อบ้านแม่ถามว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่สงกรานต์ คนอื่นก็ไปครับคุณฮอดกินอยู่บ้านก้อน ห่อนไปลึกคือใส่กับห่อนไปที่ทำงานไปเปิดแอร์นอนก็คือ ไม่นุ่งใช้แว่นกิน มาสักเจ้าบ้านเฮาสมื่นค่าขายยังกันยากลำบาก คนหนีโควิดมาจากในเมืองเปิดร้านอาหารตามสั่งขายลาบขายก้อยตำบักหุ่งอยู่เมืองใหญ่ก็ลำบาก อยู่เมืองน้อยก็ลำบากอยู่ไสก็ลำบากยุคนี้เขาอยากมากแพงจักปานใดปานใดสิดีขึ้น เพิ่นใส่หัวดินมันเลยหากบ่แม่นตำไทยแซ่บไปอีกแบบ
จะได้กุ้งตัวน้อยโพดไข่มือนี่บ่เผ็ดเมื่อก่อนเผ็ดเลยถึงว่าคือเคยลูกได้ไข่เข่าครับถ้าไข่เข่ามันที่เบาๆมันจะไม่ได้เลือกยิบอ่ะถ้าไข่ลูกมันที่เบาๆแม่น่ะถ้าไข่เข่ามันจะหนักๆจังเลยตูเลยเลยเบิ่งจะบ่มักให้ลูกอ่ะขออภัยเด้อทุกทีก็ไม่ได้มักกินเลยขี้เดียดครับมันจะขนก็ได้กินแล้วมันแซ่บดีไหมอยู่อีสานก็ต้องทำใจไม่กินกุ้งสดๆมันก็เป็นไปไม่ได้คือทอดตอนไปยูนประจวบข้างกินกุ้งกินมึกกินปูหวานจ้วยๆช่วงนี้พ่อไปมันไม่จะท่วงวะคือจ้อยแฮะ เป็นโรคเบาหวานนักรถ
ก้อนที่เป็นเบาหวานน้ำหนัก71ตึงแปะสุดฮักจริงๆสุดมาสมือน้ำหนัก59ลง10กิโล11 12 โลเราอยากลดหุ้นเป็นเบาหวานเนอะ จ้อยแท้โอ้ไปก่อนบ๊ายบาย